บทสวดโอวาทปาติโมกข์หันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาทายโยพนามเสสัพพปาปัสสะอัครนังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสุปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสัจจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบเหตังพุทธานาสาสนังธรรมสามอย่างนี้เป็นธรรมสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติปรมังตะโปเตติฆาขันติคือความอดกลั้นเป็นคำเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวทันติพุทธาผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนาหิปัปปชิโตปโรปคาติการกำผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรมชิตเลยสมโนโหติปรังวิเหทยันโตผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยอนุปวาโทอนุปคาโตการไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมกข์จะสังวโรการสำรวมในปาติโมกข์มัตตัญยุตาจะพัตตสมเองความเป็นผู้รู้ประมาทในการบริโภคปันตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอายโยโคความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสนังทำ6อย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่อไปบทปัจฉิมพุทโธวาทปาทปาติโมกข์อันนมยังปัจฉิมพุทโธวาทปาทังพนามเสหันทัธานิภิกขเวอามันตยามิโวดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าวิยาธรรมสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมเป็นไปธรรมดาอัปมาเทนะสัมปาเทดาท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดยังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจานี่เป็นพระวาจาในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า